พี่น้องมื้อนี้ไอเสี่ยงกับผ้ามาย่างลูกชิ้นเอ็นหมูแท้กับเนื้อหมูแท้พี่น้องเอ็นเนื้อว่ามันเอ็นหมูโอ้โหเผ็ดเพียเต็มจานอยู่กำลังย่างพี่น้องก็น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องโอ้ใหม่เลยเว้ยเดี๋ยวรอรับชมพร้อมกันนะพี่น้องเด้อกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ตันดังเนาะ บรรยากาศเย็นพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับส่องไอ้เสี่ยงผ้าแดดคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้ย่างนกสีนฮ้อนๆพี่น้องได้ฮอดบักมะละมาเพียได้บักแตงบ้านๆบักแตงกันแตงแบบปลูกเองไหมพี่น้องมันบ่งามแหมหมากบ่งามแหมเอาปอเอไปอายุแล้วก็ได้ว่ากันหอมปอมมากินกับมื้อนี้ย่างนกสินเนื้อกับลูกชิ้นหมูพี่น้องเพียเห็นบ่บุ้ยน้ำจิ้มรสเด็ดเลยบอกเลยว่าแซ่บน้ำจิ้มมาพี่น้องมาก่อนที่เขาไปรับส้มกับฝ่ายพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะมาพี่น้องมากินน้ำกันโอ้ลูกศิษย์เขาบอกมาลาพี่น้องมันลาดกินกับอะไรก็อร่อยคนมาเนื้อแท้ถ้าแบบโอ้ต้มเย็นไม่มีพี่น้องเข้ากันดีขนาดนกอันนี้เนื้ออันนี้หมูไอเสียงเจ้าก็เห็นเป็นตัวทีมเนาะเจ้าก็กินมังมาลากับลูกศิษย์มันนี่แม่ข่อยบ่เคยเห็นว่าซั่น มันร่มคมใหญ่พี่น้องอย่าหน่อยเด้อกรอบดี อ
ย่างเองสิไม้แหนงหน่อย ฝนหลังฝนตก2-3 มื้ออากาศก็เย็นลงพี่น้องหนาวดีเด้อเนี่ยลมพัดวิวอยู่ไอ้บ้านย่างลูกชิ้นนอนๆกินก็น่าจะสิเข้ากับบรรยากาศนะพี่น้อง เอ็นงัวแท้เนื้อเอ็นงัวแท้มันสิกรุบๆจังไงไหม จำบาร์โอ้ยลม หนาวคักผมกินลูกยาวๆตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงรถแล่นลายในพี่น้องทหารมาฝึกรถทหารบ้านเสียมันติดผู้พอดีพี่น้องทหารเขามาฝึก
หนาวหนาวไปเฮ็ดงานได้บ่เนาะพูดดังคนอยู่เนาะ อยู่บนพี่น้องใบหนึ่งมี7-8 ลูกอ่ะจับไปแล้ว4 ไม้5 6 7 8 9 10 11 ไม้พี่น้องย่างเพื่อพี่เพื่อน้องน้ำเนาะโอ้ยหนาวคนอ้วนกันหนาวไปนะพี่น้องเนอะครับสำหรับมื้อนี้เสี่ยงกับอิ่มแล้วก็ดีขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจในช่อง YouTube ไอเสี่ยงผ้าแดงนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ลาไปก่อนครับกับสวัสดีครับโอ้ย